สวัสดีครับผมจ๊อบยศธรคงลิขิตครับรับบทเป็นพลครับสวัสดีครับบาสอัศวพัฒน์ผลบูรณ์รับบทเป็นอาร์มครับผมใน KinPod The Seriesเอาเล่าอย่างนี้ก่อนอาร์มเป็นบอดี้การ์ดในเครือของคุณหนูแทนคุณก็จะมีพลมีพีทแล้วก็มีอาร์ม3คนจะเป็นแบบ3หันเสือครับก็ตำแหน่งของอาร์มก็จะเป็นตำแหน่ง IT ครับจะเป็นคนที่เอ็กซ์เพรสทางด้าน IT มากๆคือในบ้านเนี้ยคืออาร์มเก่งที่สุดเพราะว่ามีอยู่คนเดียว มันจะมีความเนียบเขาเรียกว่าเนียบในทุกๆอย่างที่เขาได้รับมอบหมายมาจะไม่ค่อยชอบให้ใครมาวุ่นวายเกี่ยวกับงานของเขาเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาเอ็กซ์เพรสทางด้านนี้ไม่จำเป็นต้องแบบมายุ่งอะไรประมาณนี้ครับถ้าถามว่าเหมือนกับบาสตรงไหนหรอก็คงจะเป็นคนเงียบๆเหมือนกันใช่อาร์มจะเป็นคนเงียบๆบาสก็จะเป็นคนเงียบๆเหมือนกันเข้าสังคมไม่เก่งอะไรประมาณนั้นจะเฮ้ยอย่าขัดดิวจะพูดเยอะเฉพาะที่อยู่กับเพื่อนสนิทในกลุ่มเพื่อนอะไรเงี้ยครับส่วนตัวละครคนเนี่ยเป็นตัวละครที่จะต่างกับของอาร์มอันนี้ก็จะเงียบๆเนียบๆหน่อยแต่ของตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่แบบเป็นคนที่โดนชักจูงได้ง่ายหัวอ่อนซื่อบื้อไม่รู้ว่าทำไมมาอยู่ตรงนี้ได้เหมือนกันไม่รู้ว่าทำไมมาเป็นบริการได้เหมือนกันเป็นคนที่สปอยคุณหนูมากๆตามใจคุณหนูมากๆไม่ว่าคุณหนูจะทำอะไรเราก็จะเป็นคนที่สปอยส่วนอาร์มเนี่ยจะเป็นคนที่คอยห้ามคุณหนูว่าแบบเฮ้ยคุณหนูห้ามทำอย่างนู้นอย่างนี้นะซึ่งผมว่าตัวละครพลเนี่ยเป็นตัวละครที่น่ารักตัวหนึ่งจริงๆไม่ค่อยเหมือนนะผมเป็นคนเงียบๆเฮ้ยโอ้ยจริงไม่จริงเป็นคนสุขุมไงแต่ว่าตัวละครคนมันต่างผมลิบลับเลยใช่จริงๆผมฉลาดสุขุมเรียบร้อยผู้ดีฉลาดตัวละครคนนะฉลาดประมาณนั้นครับคือตอนแรกที่เรารู้ว่าเราได้อะใส่ผ้าขนหนูอะหลังจากน้ำใส่ผ้าขนหนูลงไปบอกพ่อแม่กรี๊ดเลยกรี๊ดเลยดีใจมากแล้วก็เปิดผ้าขนหนูเลยยังพอเราได้มารู้ว่าสเกลของงานมันด้วยความที่มันใหญ่มากๆแล้วก็ทุกคนเขาตั้งใจทำงานมากๆเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าดีใจมากๆที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องKinPodเรื่องนี้ครับก็รู้สึกดีใจแหละครับดีใจเหมือนจ็อบเลยแล้วก็รู้สึกท้าทายด้วยเพราะว่าตัวละครตัวเนี้ยมันเหมือนว่าจะไม่มีอะไรนะมันเป็นแค่แบบเด็กเนิร์ดทั่วๆไปแต่ว่ามันจะมีความแบบคนหนึ่งอ่ะที่เอ็กซ์เพรสทางด้านหนึ่งมากๆอ่ะและบุคลิกของเขาก็จะเปลี่ยนการแสดงออกท่าทางต่างๆอิโมชันนอลมันก็จะแบบออกไปเป็นแบบนั้นมันก็รู้สึกว่าเราท้าทายที่เราจะเป็นตัวละครตัวนี้ให้คนที่ดูเชื่อได้ยังไงครับดีใจแล้วก็ท้าทายมากๆครับจริงๆเรามีการไปเรียนบู๊มาเพิ่มแล้วก็มีการเรียนใช้ปืนรู้สึกว่าเราทำงานแล้วถ้าเหมือนว่าเราไม่ได้เรียนรู้ประสบการณ์เกี่ยวกับการใช้ในสิ่งที่เราต้องนำเข้าไปในฉากแล้วสิ่งที่มันใช้ก็คือเป็นพวกปืนหรือว่าเอฟเฟกต์อะไรต่างๆที่มันอันตรายเราก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรครับเราก็ต้องเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ให้มันถูกต้องว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะใช้ยังไงให้มันปลอดภัยแล้วก็เซฟกับตัวเราแล้วกับคนอื่นมากที่สุดเรื่องอย่างอื่นก็มีที่ไปเพิ่มเติมมาก็น่าจะดูแบบหนังใหญ่ๆไอ้ความเป็นคาแรคเตอร์ตัวพลเนี่ยมันจะเป็นไปในทางไหนสำหรับบาสในตัวละครอาร์มก็รีเสิร์ชเกี่ยวกับ IT นี่แหละครับต้องบอกเลยว่าเราไม่สามารถที่จะไปถึงขั้นนั้นได้แต่เราก็พยายามเรียนรู้ให้ได้มากที่สุดในที่เราสามารถทำได้นะครับเพราะผมเชื่อว่าในการแสดงถ้าเกิดสมมติว่าเราทำมันไม่ได้อะเราก็ไม่สามารถที่จะแสดงออกไปให้คนอื่นเชื่อได้ว่าเราเก่ง IT มันเป็นสิ่งที่เราต้องรู้แล้วเราต้องแสดงออกให้คนเชื่อครับสำหรับตัวพลเนี่ยจริงๆอ่ะมันคล้ายทุกคนบอกว่ามันคล้ายกับตัวเราคือพลคล้ายกับจ๊อบแต่คุณรู้ป่ะว่าการที่ผมต้องแสดงให้เป็นตัวเองอ่ะเวลาที่อยู่หน้ากล้องอ่ะมันยากมากเราก็ต้องไปรีเสิร์ชมาว่าเฮ้ยไอตัวละครที่เป็นสายลับแล้วก็มันมีความตลกมีความต้องอยู่ในตัวเนี่ยมันเป็นเรื่องประมาณไหนพอหาได้เนี่ยดูว่าพฤติกรรมของเขาอ่ะการที่เขาคิดว่าตัวเองเท่หรือว่าการที่เขาคิดว่าตัวเองหล่อมีความมั่นใจในตัวเองแต่ว่าภาพลักษณ์ที่มันออกมามันดูแบบน่ารักเปิ่นอะไรเงี้ยมันเป็นประมาณไหนอันนั้นก็คือสิ่งที่เราต้องไปทำมาก็อย่างที่บอกแหละครับเป็นคนนิ่งเหมือนกันเป็นคนนิ่งเป็นคนที่แบบเข้าสังคมไม่เก่งแล้วก็ไม่ค่อยคุยกับคนแปลกหน้าก็ต้องทำการปรับจูนพอสมควรที่เราจะรู้ mindset ของอาร์มว่าแบบทำไมเขาถึงเป็นคนแบบนี้วะทำไมเขาถึงทำแบบนี้ทำไมการแสดงออกของเขาถึงเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆเราเน้นอาศัยแรกๆนี่คือตั้งแต่ที่เราเวิร์กช็อปด้วยกันเป็นกลุ่มแรกๆอะไม่ว่าจะเราแทนคุณพีทส่วนมากพูดโดยหลักคือเราจะอยู่ด้วยกัน4 คนแรกๆนี่แทบจะไม่มีอะไรที่มันสามารถจะเข้ากันได้เลยนะ ไม่คุยกันเลย ไม่คุยแบบงงว่าแบบเฮ้ยแต่ละคนเวลาเราเวิร์กช็อปเราส่งอะไรกันมา ทีนี้มีหัวหน้าแกนนำคือพี่ต๋องสร้างกลุ่มไลน์ก็คือมีเราบริการที่เป็น4 คนแล้วมีคุณอยู่แทนคุณอยู่เราอาศัยด้วยการเพิ่มความสนิทไปเที่ยวด้วยกันไปกินข้าวด้วยกันไปทำกิจกรรมอะไรต่างๆด้วยกันซึ่งทีเนี้ยมันเหมือนกับว่าพอเราเริ่มสนิทกันไปเรื่อยๆครับเราเริ่มจะรู้ใจกันว่าเวลาคุณเล่นอ่ะพอคุณเป็นตัวละครนี้แล้วอ่ะคุณจะส่งอะไรมาหลังๆเนี่ยพอเราเริ่มเวิร์กช็อปไปประมาณปีกว่าๆแล้วเราแทบจะไม่ต้องมาเตรียมมาเลยเสริมจากจ๊อบนิดนึงก็ความที่เราอยู่ด้วยกันมานานอย่างบาสกับจ๊อบอย่างพี่บิวอย่างพี่ต๋องอะไรเงี้ยครับคือเราสนิทกันแล้วเราอยู่กันมานานแบบนานมากแต่พอมันมาถึงจุดที่เราต้องเป็นตัวละครแล้วเราต้องมาเล่นด้วยกันอย่างเงี้ยครับทุกตัวละครก็จะมีคาแรคเตอร์ที่แตกต่างจากบาสจากจ๊อบจากพี่บิวจากพี่ต๋องอะไรเงี้ยครับมันก็ต้องมาปรับจูนกันอีกแต่ว่ามันจะง่ายขึ้นเพราะว่าทุกตัวละครมันจะมีเสี้ยวหนึ่งของความเป็นเราอยู่แล้วรู้ใจกันมากขึ้นเพราะว่าเราอยู่กันมานานอะไรประมาณนั้นครับกูพยายามเต็มที่แล้วพยายามเต็มที่ในเพื่อนคนหนึ่งแล้วกันที่พยายามแสดงตัวตนของมึงออกมาให้ทุกคนได้เห็นกูไม่รู้ว่าที่กูทำไปเนี่ยมันเป็นตัวตนของมึง 100% หรือเปล่าแต่ลึกที่ตอนที่กูแสดงตอนที่กูคุยกับเพื่อนอะไรต่างๆเนี่ยมันมีมึงอยู่ในนั้นแล้วก็กูคิดว่ามึงก็คงรู้สึกเหมือนกันขอบคุณมากขอบคุณช่วงระยะเวลาที่เราอยู่ด้วยกันไอ้พลขอบคุณมึงมากที่เป็นจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งแล้วกันที่มันเหมือนว่ามันได้หาเจอในตัวของกูจริงๆมันอาจจะอยู่ในส่วนไหนในร่างกายก็ไม่รู้แต่ว่าบางทีเราอาจจะหาส่วนนั้นไม่เจอทั้งที่มันอยู่ใกล้มากๆแต่พอได้มาเห็นจิ๊กซอว์ตัวเนี้ยมันทำให้เรารู้ว่าจริงๆเรายังมีแบบจิ๊กซอว์อีกหลายๆตัวที่ยังอยู่ในตัวเราที่ยังไม่ได้แสดงด้านแบบนี้ออกมาขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมานานมากๆขอบคุณที่เป็นคนที่อดทนได้เก่งมากๆทั้งในกองและนอกกองขอบคุณที่เป็นเพื่อนที่คอยอยู่ในจินตนาการตลอดเวลา2 ปีขอบคุณมากจริงครับฝากทุกคนครับคือไม่รู้ว่าคนอื่นได้พูดไปหรือยังแต่ว่าอย่างที่เห็นอย่างที่ทุกคนเห็นผ่านกล้องแล้วกันเนาะก็อยากให้เห็นความตั้งใจของพวกเราในการทำซีรีส์เรื่องนี้รู้แหละว่าทุกคนอาจจะไม่ทุกคนหรอกก็ติดตามกันทุกคนได้ไหม ติดตามกันทุกคนรอดูซีรีส์เรื่องนี้คือทุกคนจะไม่ผิดหวังผมพูดว่าไม่ผิดหวังจริงจริงครับฝากทุกคนด้วยนะครับเกือบครึ่งทางแล้วเนาะที่เราเดินทางกันมาอยากจะบอกว่ามันจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆครับผมฝากทุกคนด้วยใน iQIYI ใน Unet แล้วก็ช่องวัน31ครับผมฝากทุกคนด้วยนะครับขอบคุณมากครับ